สวัสดีค่ะคลิปนี้จะชวนมาถักกระเป๋าเชือกร่มลายหนอนนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วได้สอนวิธีการถักหมวกเชือกร่มลายหนอนไปแล้ววันนี้ก็เลยจะมาถักกระเป๋าเชือกร่มลายหนอนสีม่วงอ่อนเอาไว้ถือคู่กันนะคะก่อนรับชมฝากกด Subscribe หรือกดติดตามช่องให้แม่แต่ด้วยนะคะวันนี้กระเป๋าเชือกร่มลายหนอนที่ถักจะเป็นไซส์ขนาดเล็กนะคะไม่ได้ใบใหญ่มากเอาไว้ใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้ใส่มือถือหรือของเล็กๆน้อยๆเวลาเราไปเดินเที่ยวได้นะคะใบนี้จะมีไซส์กว้าง9เซนติเมตรยาว22เซนแล้วก็สูง22เซนติเมตรนะคะวันนี้จะใช้เชือกร่มเส้น 1.8 มิลถักกับเข็มทิวลิปสีทองเบอร์ 4 นะคะเริ่มต้นให้เราถักโซ่ขึ้นมาขนาดเท่ากับความกว้างของก้นกระเป๋านะคะใบนี้กว้าง9เซนติเมตรจะถักโซ่ขึ้นมา15โซ่นะคะถ้าใครต้องการกระเป๋าขนาดใหญ่กว่านี้ก็สามารถถักโซ่เพิ่มขึ้นมาได้นะคะตอนนี้ได้ครบ15โซ่แล้วจากนั้นแถวแรกเราก็จะถักด้วยลายควักธรรมดาหรือถัก X กลับนะคะถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งมาจนสุดแถวนะคะเราก็ขึ้นต้นแถวใหม่โดยจะใช้วิธีเดิมตลอดนะคะขึ้นต้นแถวใหม่ให้ถักโซ่1ครั้งแทนหลักแรกของแถวที่2นะคะจากนั้นข้ามหลักแรกตรงนี้ไปแทงเข็มถัก X ที่ช่องที่2แทงเข็มผ่าน2เส้นแบบนี้นะคะถักหลักละ1ครั้งไปจนสุดแถวค่ะตอนนี้ถักมาได้2แถวแล้วนะคะการขึ้นต้นแถวใหม่เราก็ถักเหมือนเดิมนะคะถักโซ่1ครั้งข้ามหลักแรกไปเริ่มต้นถักที่หลักที่2นะคะให้เราถักควักธรรมดาไปกลับจนได้20แถวสำหรับกระเป๋าไซส์เล็กใบนี้นะคะโดยใบนี้จะมีความยาว22เซนติเมตรถ้าใครต้องการกระเป๋าขนาดที่มีความยาวมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวไปได้นะคะเมื่อถักมาครบ20แถวต่อไปเราจะถักควักธรรมดาวนไป1รอบโดยที่ตำแหน่งมุมของก้นกระเป๋าเราจะถักลงไปหลักละ2ครั้งนะคะส่วนด้านข้างก็ถักลงไปหลักละ1ครั้งค่ะ
เป็นตำแหน่งมุมนะคะก็ถักควักธรรมดาลงไป2 ครั้งแล้วก็ถักวนไปโดยรอบนะคะเดี๋ยวไปเจออีกมุมก็ถักลงไป2 ครั้งเหมือนกันนะคะในส่วนของขั้นตอนที่ซ้ำกันบางขั้นตอนแม่แต่จะข้ามคลิปไปนะคะใครที่ถักตามไม่ทันก็ค่อยๆถักไปจนจบแถวก่อนโดยจะหยุดคลิปไว้ก่อนก็ได้นะคะตรงนี้ถักมาจนถึงมุมที่4ก็ถักลงไป2 ครั้งนะคะเราจะไม่ถักไปจนชนอีกมุมนะคะเพราะเราจะเริ่มต้นลายตรงนี้แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นลายตรงนี้จะมีลักษณะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมก้นกระเป๋าแบบนี้นะคะถ้าใครต้องการกระเป๋าขนาดใหญ่ก็สามารถถักจำนวนแถวเพิ่มขึ้นก่อนแล้วค่อยถักวนรอบนะคะต่อไปก่อนขึ้นลายก็จะถักโดยการแทงเข็มผ่านเพียงแค่1 เส้นแบบนี้อีก1 รอบเพื่อแยกสันของก้นกระเป๋าให้ชัดเจนนะคะในแถวนี้จะถักหลักละ1 ครั้งทุกหลักเลยนะคะเมื่อถักวนมาจนครบรอบแถวนี้จะเริ่มต้นถักลายตัวหนอนนะคะหลักแรกให้ถักควักธรรมดาตามปกติถักโซ่ต่อขึ้นไป2 ครั้งจากนั้นให้พันเข็ม10 ครั้งนะคะการพันเข็มให้เราพันแบบเบาๆมือนะคะไม่ต้องพันแน่นเกินไปหรือหลวมเกินไปนะคะนับข้ามไป2 หลักไปถักลงที่หลักที่3ถอดเข็มผ่านลายตัวหนอนนะคะค่อยๆใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางประคองลายตัวหนอนไว้และถอดเข็มนะคะจากนั้นก็จัดทรงลายตัวหนอนให้เข้ารูปสวยงามแล้วถักล็อกไว้1 ครั้งพันเข็มกลับมาถัก F หรือพ่อ1 คอลงใน2 หลักที่เราข้ามไปนะคะถักลงไปหลักละ1 ครั้ง2 หลักตรงนี้สำหรับมือใหม่ถ้าใครถอดตัวหนอนแล้วแตกหรือไม่สามารถทำได้ให้เปลี่ยนไปใช้เข็มเบอร์ที่ใหญ่ขึ้นจะถอดตัวหนอนได้ง่ายกว่านะคะตรงนี้สามารถใช้เข็มเบอร์5หรือเบอร์6ในการถักลายตัวหนอนได้ค่ะตอนนี้ก็ถักลายตัวหนอนเสร็จ1 ช่วงลายนะคะจากนั้นเราก็ถักซ้ำในรูปแบบเดิมเลยนะคะให้พันลายตัวหนอนที่ปลายเข็มข้ามไป2 หลักไปถักลงที่หลักที่3ค่อยๆถอดเข็มจัดทรงลายตัวหนอนนะคะแล้วถักล็อกไว้1 ครั้งถัก F ใน2 หลักที่ข้ามไปนะคะจากนั้นก็ถักซ้ำในรูปแบบเดิมนะคะเมื่อถักวนมาจนครบรอบแถวก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ
การเชื่อมติดแถวนะคะ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เราถักโซ่ขึ้นไป2 ครั้ง เราจะเชื่อมติดที่บนลายตัวหนอน ถัดจากโซ่2มา1หลักตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วง จากนั้นถักโซ่ต่อขึ้นไป3 ครั้ง และเริ่มต้นพันทำลายตัวหนอนเลยนะคะ ไปถักลงบนตำแหน่งของลายตัวหนอนลายถัดไป ถอดเข็มนะคะ ถักล็อก1 ครั้ง และถัก F หลักละ1 ครั้งลงไปบน F ของแถวข้างล่างนะคะ ตรงนี้จะมี F ของลายตัวหนอนอยู่2 หลัก เราก็ถัก F ลงไปหลักละ1 ครั้งนะคะ ช่วงลายต่อไปก็ทำซ้ำในรูปแบบเดิมค่ะ ก็ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ ตอนนี้ถักมาจนครบรอบแถวที่2ของลายตัวหนอนแล้ว การเชื่อมติดแถวก็ทำเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นขึ้นต้นลายตัวหนอนแถวที่3ก็ถักโซ่3 ครั้ง และพันเข็มถักลายตัวหนอนค่ะ ซึ่งแถวต่อๆไปนี้ก็จะเป็นการถักซ้ำในรูปแบบเดิมแล้วนะคะ เราก็ถักซ้ำในรูปแบบนี้ขึ้นไปจนได้ขนาดความสูงของกระเป๋าที่เราต้องการนะคะ โดยใบนี้เป็นกระเป๋าขนาดเล็กแต่ก็จะถักลายตัวหนอนขึ้นไป15 แถวด้วยกันนะคะ แต่ถ้าใครถักกระเป๋าใบขนาดใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวได้ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ถักลายตัวหนอนขึ้นมาจนได้ครบ15 แถวแล้วนะคะ ต่อไปก็จะจบชิ้นงานด้วยการถักควักธรรมดาวนไป1 รอบค่ะ การถักควักธรรมดาให้ถักโซ่1 ครั้ง และเริ่มต้นถักควักธรรมดาในหลักถัดไปเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น F ของแถวข้างล่าง ก็ถักควักธรรมดาลงไปบน F ทั้ง2 หลัก ช่วงลายถัดไปก็ถักลงไปบนลายตัวหนอน แล้วก็ถักลงไปบนลาย F ทั้ง2 หลักนะคะ เมื่อถักวนมาจนครบรอบแถว ก็ทำการเชื่อมติดแถวกับหลักแรกแบบนี้นะคะ จากนั้นใบนี้จะถักสายกระเป๋าต่อขึ้นไปเลยนะคะ ก็จะแบ่งครึ่งของกระเป๋า โดยเล็งจากตรงส่วนก้นกระเป๋านะคะ จัดครึ่งแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะจัดตำแหน่งสำหรับถักสายกระเป๋านะคะ โดยไซส์มินิใบเล็กใบนี้จะถักสายกระเป๋าที่ตำแหน่งห่างจากด้านข้าง7 เซนติเมตรนะคะมาร์กตำแหน่งไว้ตรงนี้ ทั้ง2 ข้างนะคะ
ถ้าใครถักใบใหญ่กว่านี้ก็สามารถกำหนดสัดส่วนใหม่ได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้วิธีถักควักธรรมดาไปจนถึงตำแหน่งที่เรามาร์กไว้ แล้วถักโซ่ขึ้นไปเพื่อทำสายกระเป๋านะคะ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่เราจะเว้นไว้นะคะ ก็ถักโซ่ขึ้นไปตามขนาดความยาวของสายตามที่เราต้องการ โดยใบนี้แม่แตนจะถักขึ้นไปด้วยกันทั้งหมด50โซ่นะคะ จากนั้นก็ถักติดกับอีกฝั่งตรงตำแหน่งที่เรามาร์กไว้ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ถักวนไปเพื่อถักสายของกระเป๋าอีกฝั่งนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวขอข้ามคลิปไปนะคะ เมื่อถักอีกฝั่งมาจนชนแถวเราก็ทำการเชื่อมติดแถวเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็ถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งวนไปจนถึงสายโซ่ที่เราจะถักที่จับนะคะเราก็ถักควักธรรมดาลงไปบนโซ่หลักละ1ครั้งค่ะ ถักวนมาจนถึงอีกฝั่งเราก็ถักควักธรรมดาลงไปบนหลักด้านข้างของกระเป๋านะคะให้เราถักวนแบบนี้จนได้ขนาดของสายกระเป๋าตามที่เราต้องการนะคะเราชอบสายกระเป๋าขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กเราก็ถักวนไปได้เลยนะคะใบนี้ถักวนมา3แถวนะคะก็จะได้ความหนาประมาณนี้ก็จะจบชิ้นงานที่ด้านข้างของกระเป๋าตรงที่เราเชื่อมติดแถวนะคะตัดไหมแล้วก็เกี่ยวป้ายไหมไปเก็บที่ด้านในของตัวกระเป๋านะคะตรงนี้ไหมเชือกร่มเราสามารถใช้ไฟแช็กลนนิดหน่อยนะคะตรงปลายไหมแล้วก็กดติดกับชิ้นงานไว้ปลายไหมจะได้ไม่หลุดลุ่ยในภายหลังนะคะเสร็จแล้วค่ะกระเป๋าถักโครเชต์ลายหนอนของเราค่ะลายเรียงตัวสวยงามเลยนะคะแต่ก็ชื่นชอบลายนี้มากเลยค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่ต้องการถักกระเป๋าลายหนอนนะคะอย่าลืมฝากกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครจากช่องชมพู่แฮนดี้คราฟต์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ